ไหนตรงไหนป๊าตรงนี้แหละตรงนี้เมื่อกี้อ่ะนั่นเลยไหม นี่มันเสียงนก รอ ไหนตรงไหนป๊า มีไงมีเมื่อกี้เนี่ยอยู่ๆอ่ะผ้าห่มมันก็ขยับเองละมี โอ้ยไม่มีอะไรหรอกป๊าคิดไปเองเปล่า แต่ว่าเมื่อกี้มันมีจริงๆนะ ไม่มี เฮ้ยนั่นไงมีได้ยินเสียงไหม ได้ยินดี